คุณเคยสังเกตไหมคะเราอยู่บนโลกใบเดียวกันแต่ทำไมบางครั้งเรากับเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวถึงมองโลกไม่เหมือนกันเลยเหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นตรงหน้าแต่สิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่เขาเห็นมันแตกต่างกันราวกับอยู่คนละมิติอยู่คนละจักรวาลความรู้สึกความคิดแล้วก็การตอบสนองมันต่างกันมากๆบางคนนะคะมองโลกด้วยความกลัวด้วยความกังวลด้วยความทุกข์ด้วยความเครียดด้วยความไม่พอใจมองโลกเหมือนฝนตกสีเทาหม่นเศร้าส่วนบางคนกลับเห็นความงดงามในเรื่องเล็กๆมองโลกเป็นโอกาสเป็นเรื่องง่ายๆสนุกสนานเต็มไปด้วยแสงสว่างแม้จะเจอปัญหาเหมือนกันคุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนดูเหมือนเข้าใจโลกลึกซึ้งกว่าคุณหรือทำไมบางคนไม่เคยเรียนรู้จากความเจ็บปวดแม้เจอเรื่องเดิมซ้ำๆนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องลึกลับเกินไปมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคุณตั้งแต่ตื่นเช้าไปทำงานพบเจอผู้คนจนถึงความสัมพันธ์ที่บ้านและก็กับเพื่อนของคุณเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ทัศนคตินะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ความแตกต่างของบุคลิกภาพด้วยแต่มันเกี่ยวข้องกับมิติของการรับรู้ที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ค่ะนี่แหละค่ะคือความแตกต่างระหว่างโลกมิติที่3กับมิติที่สูงกว่าโลกที่เราเห็นด้วยตาเรียกว่าโลก 3D หรือโลกมิติที่3คือโลกที่เราคุ้นเคยที่สุดโลกที่เราสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสร่างกายจิตใจความคิดเราจะเห็นจริงได้ด้วยตาจับต้องได้ด้วยมือคือโลกของเหตุผลกฎเกณฑ์และก็วัตถุเต็มไปด้วยเวลาและก็พื้นที่อารมณ์ความกลัวความโกรธความตึงเครียดและก็ความอยากได้อยากมีและก็อยากเป็นแต่มิติที่สูงกว่ามันคืออีกระดับของความเข้าใจของจิตวิญญาณค่ะที่เราไม่สามารถที่จะจับต้องหรือว่าเห็นได้ด้วยตาแต่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยหัวใจและก็พลังงานของเราเป็นโลกของพลังงานการรับรู้ที่ลึกละเอียดขึ้นการสังเกตความรู้สึกจิตวิญญาณและก็การเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับจักรวาลค่ะลองนึกภาพตามนี้ดูนะคะคุณกำลังยืนอยู่บนถนนมีฝูงคนเดินผ่านไปมาทุกคนมองโลกแตกต่างกันบางคนเห็นความทุกข์บางคนเห็นโอกาสบางคนเห็นความสวยงามของแสงแดดที่สาดผ่านต้นไม้นั่นแหละค่ะคือมุมมองของมิติที่สูงและในคลิปนี้นะคะเราจะพาคุณไปสำรวจโลกมิติที่3กับมิติที่สูงกว่าทำไมเราถึงมองต่างกันทำไมบางคนมองโลกเหมือนอยู่ในกรงบางคนมองโลกเหมือนบ้านที่อบอุ่นทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับมิติของการรับรู้ค่ะเรื่องของมิติพอพูดถึงที่ไรนะคะหลายคนก็จะงงทันทีว่าแล้วมิติอยู่ที่ไหนอยู่บนฟ้าอยู่ในจักรวาลหรือว่าเราต้องตายก่อนถึงจะไปได้จริงๆแล้วนะคะในทางจิตวิญญาณมิติที่สูงกว่าหรือ higher dimensions ไม่ได้มีการนับตายตัวเหมือนตารางเลขคณิตนะคะแต่มันเป็นการแบ่งตามระดับความรู้หรือว่า consciousness และคลื่นพลังงาน frequency ของจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณมากกว่าที่จะเป็นสถานที่ที่เราจะต้องเดินทางไปถึงค่ะมิติคืออะไรถ้าพูดแบบวิทยาศาสตร์นะคะมิติก็คือวิธีการวัดหรือว่าการรับรู้อย่างเช่นความกว้างความยาวความสูงและก็เวลาแต่ถ้าพูดในเชิงจิตวิญญาณมิติไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยค่ะมันอยู่ในใจของเรามิติคือระดับคลื่นพลังงานที่จิตวิญญาณของเราเชื่อมต่อถ้าใจเราสั่นในความถี่ต่ำเราจะรับรู้โลกอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าใจเราสั่นในความถี่สูงเราจะมองโลกอีกแบบหนึ่งแล้วมิติอยู่ที่ไหนมันไม่ใช่อยู่บนสวรรค์ไม่ใช่จักรวาลที่ไกลโพ้นแต่มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ค่ะมันอยู่ในวิธีที่คุณรับรู้โลกในวิธีที่คุณตอบสนองต่อความจริงตรงหน้ามิติเปลี่ยนทันทีนะคะที่ใจคุณเปลี่ยนอย่างเช่นวันนี้คุณอาจจะตื่นมาด้วยความเครียดโลกทั้งใบดูมืดมนนี่คือโลกมิติที่3แต่พอคุณปล่อยวางหายใจลึกๆมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ
โลกเดิมก็กลับมาเบาสบายขึ้นทันทีและนี่ล่ะค่ะคือมิติที่สูงสรุปง่ายๆนะคะมิติไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะต้องเดินทางไปแต่มันคือวิธีที่เรามองและก็รู้สึกต่อโลกต่างมิติเท่ากับต่างมุมมองต่างความถี่ของจิตใจเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะคะเราขอยกตัวอย่างแบบแตกย่อยดังนี้ค่ะมิติที่3คือโลกที่เราคุ้นเคยอยู่กับกายภาพวัตถุการแบ่งแยกดีชั่วมีไม่มีรวยจนความคิดหลักคือฉันกับเธอหรือว่าเราแยกจากกันความกลัวการเปรียบเทียบการแยกตัวการเอาตัวรอดการแข่งขันจะเป็นแรงขับเคลื่อนเวลามีปัญหาเราจะถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันเราจะมองโลกผ่านกรอบเล็กๆของอัตตาหรือว่าอีโก้เหมือนใส่แว่นที่เห็นแต่ความทุกข์ความไม่พอใจมิติที่4เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างมิติที่3แล้วก็มิติที่สูงกว่าค่ะในระดับนี้นะคะเราจะเริ่มตื่นรู้สนใจเรื่องพลังงานกดแรงดึงดูดการทำสมาธิการเยียวยาคนในมิติที่4มักจะถามตัวเองว่าเรามีชีวิตเพื่ออะไรเรามีจิตวิญญาณไหมแต่มิติที่4นี้ยังมีการแกว่งไปมาอยู่ค่ะบางทีก็ยังติดอยู่กับความกลัวความไม่มั่นคงอยู่มิติที่5คือระดับความรักและก็ความเข้าใจอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่มีการแบ่งแยกแล้วเราจะมองทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันความกลัวความอิจฉาความเกลียดชังจะค่อยๆจางไปเหลือแต่ความไว้วางใจในจักรวาลเวลาในความหมายของโลกมิติที่3เริ่มไม่สำคัญแล้วเพราะการรับรู้ของเราจะมุ่งไปที่ปัจจุบันขณะมิติที่6ถึงมิติที่12แต่ละมิติที่สูงกว่าจะเป็นการขยายการรับรู้ให้กว้างออกไปอีกเช่นมิติที่6อาจจะเชื่อมโยงกับการสร้างสรรค์ศิลปะพลังงานการรักษามิติที่7ขึ้นไปมักจะเชื่อมกับการติดต่อจิตวิญญาณระดับสูงอย่างเช่นแสงบริสุทธิ์เทพผู้พิทักษ์หรือว่าจิตรวมของจักรวาลและมิติที่12ถือเป็นการกลับสู่หนึ่งเดียว Unity Consciousness หรือการรวมเข้ากับต้นกำเนิดนั่นก็คือ Source นั่นเองค่ะเราขอเปรียบเทียบง่ายๆให้คุณได้เห็นภาพชัดขึ้นเหมือนการเรียนหนังสือดูนะคะมิติที่3จะเท่ากับระดับอนุบาลคือการเรียนรู้พื้นฐานอย่างเช่นการกินการอยู่การรอดมิติที่4จะเท่ากับระดับประถมจะเริ่มสงสัยจะเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตมิติที่5จะเท่ากับมัธยมปลายเราจะเข้าใจความจริงที่ลึกขึ้นไม่ใช่แค่ท่องจำแต่เข้าใจหัวใจของชีวิตและมิติที่6ขึ้นไปจะเท่ากับมหาวิทยาลัยหรือว่าเหนือกว่านั้นเราจะศึกษาความรู้ลึกขั้นสูงจนวันหนึ่งเราจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างคือหนึ่งเดียวกันดังนั้นมิติที่สูงไม่ได้หมายถึงแค่มิติที่5เท่านั้นนะคะแต่มันคือเส้นทางการขยับขึ้นไปเรื่อยๆตามการตื่นรู้ของจิตวิญญาณบางคนอาจจะแตะมิติที่5ได้ในบางช่วงเวลาบางคนอาจจะสั่นสะเทือนถึงมิติที่6ถึงมิติที่7เวลาทำสมาธิลึกๆหรือขณะเข้าถึงความรักบริสุทธิ์สรุปนั่นก็คือมิติที่สูงนั่นก็คือตั้งแต่มิติที่5ขึ้นไปแต่มันก็ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายค่ะเพราะมันคือการเดินทางอย่างต่อเนื่องของจิตวิญญาณต่อไปนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกมิติที่3และก็มิติที่สูงกว่ากันค่ะมิติที่3คืออะไรเราอยากจะให้คุณนะคะลองนึกภาพตัวเองอยู่ในเมืองใหญ่ตึกสูงเสียดฟ้ารถติดยาวเหยียดเสียงบีบแตรดังไม่หยุดผู้คนรีบเร่งไปมาเหมือนถูกกำหนดด้วยเวลาทุกอย่างวัดด้วยเงินวัดด้วยเวลาวัดด้วยความสำเร็จสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่จับต้องได้คือสิ่งที่มีค่าสิ่งที่ไม่เห็นจับต้องไม่ได้ไม่ได้รับความสนใจนี่แหละค่ะคือโลกมิติที่3โลกมิติที่3คือโลกของความจริงทางกายภาพที่คุณเห็นได้ด้วยตาสัมผัสได้ด้วยมือเป็นโลกของเหตุและผลเป็นโลกของเวลาและพื้นที่เป็นโลกของความมั่นคงความปลอดภัยและก็ความต้องการพื้นฐาน
ทุกอย่างจะถูกวัดด้วยเหตุผลตัวเลขผลลัพธ์ความสำเร็จความร่ำรวยความล้มเหลวชื่อเสียงตำแหน่งเงินทองความคิดมักจะมีอำนาจเหนืออารมณ์แต่ก็ถูกบงการโดยความกลัวความอิจฉาความโลภโกรธก็แสดงออกโมโหก็ระบายเศร้าก็เก็บไว้นี่ล่ะค่ะคือโลกของเงื่อนไขและก็ความจำกัดเราเกิดมาพร้อมกับกรอบความคิดระบบสังคมครอบครัวการศึกษาทุกอย่างสอนให้เรามองโลกแบบถูกผิดดีชั่วสอนให้แข่งขันวัดผลเปรียบเทียบแล้วก็เอาชนะในโลก 3D คือโลกของความเห็นแก่ตัวแล้วก็การแยกตัวค่ะแม้ว่าคุณนะคะอาจจะไม่รู้ตัวแต่ทุกวันคุณกำลังสร้างมันด้วยความคิดความเชื่อและก็อารมณ์ของตัวเองและนี่นะคะคือตัวอย่างชีวิตในโลก3มิติค่ะคุณเจอเพื่อนในที่ทำงานได้โปรเจกต์สำคัญคุณรู้สึกอิจฉาว่าทำไมเขาได้ทำไมฉันไม่ได้นี่แหละค่ะคือโลกมิติที่3ที่มองผลลัพธ์ภายนอกเปรียบเทียบวัดกันด้วยความสำเร็จคุณเจอข่าวคนทำผิดกฎหมายคุณโกรธคุณโมโหคุณอยากให้เขาถูกลงโทษทันทีนี่แหละค่ะคือมุมมองของโลกมิติที่3ที่โฟกัสสิ่งที่เห็นสิ่งที่จับต้องได้ความถูกผิดภายนอกในโลกมิติที่3นะคะทุกสิ่งจะต้องวัดผลตัดสินเปรียบเทียบแข่งขันเราจะถูกกระตุ้นด้วยความกลัวความอิจฉาความไม่พอใจและเราจะเรียนรู้ที่จะมองชีวิตเป็นการแข่งขันไม่ใช่บทเรียนค่ะในชีวิตจริงนะคะโลก3มิติมักจะทำให้เราติดกับความกลัวว่าจะล้มเหลวกลัวว่าจะสูญเสียติดกับความโลภอยากได้มากขึ้นกังวลว่าสิ่งที่มีนั้นจะไม่เพียงพอมองความเจ็บปวดเป็นภัยคุกคามไม่ใช่บทเรียนมันจะสอนให้เราอยู่รอดแต่บางครั้งก็ทำให้เราหลงทางในความกลัวความโกรธและก็ความโลภลองถามตัวเองดูนะคะว่าคุณเคยรู้สึกอิจฉารู้สึกโมโหรู้สึกกลัวเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวบ้างไหมถ้าใช่นั่นแหละค่ะคุณอยู่ในโลกมิติที่3อยู่และนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองต่างกันเพราะหลายคนติดอยู่กับอีโก้หรือว่าอัตตาจับต้องได้อิจฉาโกรธกลัวแล้วก็วิ่งตามสิ่งที่มองเห็นโดยไม่ได้หยุดคิดทีนี้ลองมองอีกมุมหนึ่งดูนะคะให้คุณลองหลับตานึกถึงภาพตัวเองนั่งสงบในสวนเดินอยู่ในป่าฟังเสียงลมพัดเสียงน้ำไหลเบาๆเสียงนกร้องแล้วก็ใบไม้ที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆคุณเริ่มสังเกตความรู้สึกของตัวเองจิตใจค่อยๆสงบลงคุณจะเริ่มสังเกตพลังงานรอบตัวรู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างคุณกับธรรมชาติคุณจะเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งรอบตัวไม่ได้แยกจากกันแต่เกี่ยวพันกันและก็ส่งผลถึงกันนี่ล่ะค่ะคือมิติที่สูงมิติที่สูงคืออะไรมิติที่สูงคือการเชื่อมต่อกับใจตัวเองและจักรวาลค่ะมันเป็นโลกที่ความรักความเมตตาและก็ความเข้าใจมีความสำคัญมากกว่าเหตุผลเป็นโลกของพลังงานการเชื่อมโยงและก็ความรู้สึกไม่ได้วัดด้วยสิ่งที่เห็นหรือว่าจับต้องได้เป็นโลกที่จิตวิญญาณเราเข้าใจว่าทุกชีวิตทุกเหตุการณ์ทุกความเจ็บปวดมีความหมายมิติที่สูงไม่ได้หมายถึงโลกแฟนตาซีหรือการลอยบนก้อนเมฆนะคะแต่มันคือการรับรู้ที่ลึกขึ้นการสังเกตความรู้สึกของตัวเองและก็คนอื่นการเข้าใจว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมีพลังงานของมันเราจะเรียนรู้ความรู้สึกและก็ประสบการณ์จริงๆเราจะมีสติไม่ติดกับอัตตาหรือว่าความกลัวค่ะคุณสมบัติสำคัญของมิติที่สูงนั่นก็คือ 1. มองเห็นความเชื่อมโยงทั้งหมดในมิติที่สูงเราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นนั้นเชื่อมโยงกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญตัวอย่างง่ายๆให้คุณได้เห็นภาพนะคะคุณอาจจะเจอเจ้านายดุใส่คุณทำให้คุณโกรธและก็เสียใจในมิติที่3คุณอาจจะคิดว่าเขาทำร้ายฉันแต่ในมิติที่สูงคุณจะมองลึกลงไปกว่านั้นว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นบทเรียนให้คุณเรียนรู้การควบคุมอารมณ์หรือเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างมีสติ
ทุกความเจ็บปวดทุกความผิดหวังล้วนมีเหตุผลแฝงอยู่ค่ะนั่นก็คือเพื่อให้คุณได้เติบโตมิติที่สูงจะสอนให้เราเห็นว่าชีวิตไม่ได้ทำร้ายเราแต่ชีวิตกำลังสอนเราพูดง่ายๆนั่นก็คือมิติที่สูงนั้นจะช่วยให้เรามองชีวิตเป็นเส้นทางเรียนรู้ไม่ใช่สนามรบค่ะ 2. ไม่มีการตัดสินมิติที่สูงนะคะจะสอนให้เราปล่อยการตัดสินว่าสิ่งใดถูกหรือสิ่งใดผิดตัวอย่างเช่นเพื่อนของคุณทำสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณอาจจะโกรธหรือว่ารำคาญเขาแต่ในมิติที่สูงคุณจะมองว่านี่คือประสบการณ์ที่ให้เราเรียนรู้สิ่งที่เรายอมรับได้หรือไม่การไม่ตัดสินหมายถึงคุณรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลางค่ะไม่ต้องเอาตัวเองไปต่อสู้กับเหตุการณ์หรือคนอื่นแต่ใช้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระจกสะท้อนความเข้าใจของตัวเองพูดง่ายๆนั่นก็คือมิติที่สูงจะช่วยให้เราหยุดคิดว่าชีวิตต้องเป็นแบบนี้หรือไม่เป็นแบบนี้และก็เริ่มโฟกัสว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ 3. รับรู้พลังงานรอบตัวทุกความคิดทุกอารมณ์ทุกการกระทำของเรามีพลังงานค่ะถ้าเราคิดบวกรู้สึกสงบเราจะส่งพลังงานบวกออกไปทำให้สิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปในทางที่ดีถ้าเราหงุดหงิดโกรธหรือว่ากลัวพลังงานนั้นก็จะสะท้อนกลับมาในชีวิตอย่างเช่นทำให้เราเครียดหรือว่าเจอปัญหาเพิ่มในมิติที่สูงคุณจะเริ่มสังเกตว่าความคิดและก็อารมณ์ไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะแต่มันมีผลต่อชีวิตจริงๆตัวอย่างเช่นนะคะคุณเดินไปเจอคนหยาบคายแต่คุณรู้สึกสงบเข้าใจและไม่โต้ตอบพลังงานของคุณจะช่วยลดความตึงเครียดแทนที่จะสร้างความขัดแย้งและนี่แหละค่ะคือความเข้าใจว่าชีวิตคือการไหลของพลังงานไม่ใช่แค่เหตุการณ์ทางกายภาพคุณเจอคนทำร้ายคุณในที่ทำงานในมิติที่ 3คุณอาจจะโกรธหรือว่าเกลียดแต่ในมิติที่สูงคุณจะรู้สึกสงสารเข้าใจความเจ็บปวดของเขาแล้วก็เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คุณเห็นความไม่ยุติธรรมในสังคมในมิติที่ 3คุณอาจจะหมดหวังโกรธหรือว่าท้อแท้แต่ในมิติที่สูงคุณเลือกทำในสิ่งที่ช่วยได้แทนที่จะปล่อยให้ความโกรธกัดกินใจคุณสูญเสียคนที่รักในโลก3มิติคุณอาจจะเศร้าโศกเสียใจหรือว่าโกรธแต่ในมิติที่สูงคุณจะเข้าใจว่าการสูญเสียนี้สอนคุณเรื่องความรักเรื่องการปล่อยวางและก็เรื่องความเมตตาสรุปง่ายๆนะคะมิติที่สูงสอนให้เราใช้หัวใจมากกว่าสมองสอนให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นล้วนมีบทเรียนความเจ็บปวดความโกรธความสูญเสียไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูผู้สอนค่ะและเมื่อเรานะคะเรียนรู้ที่จะมองโลกด้วยมิติที่สูงชีวิตจะไม่ใช่แค่การต่อสู้แต่จะเป็นการเติบโตเป็นการเชื่อมโยงกับทุกสิ่งอย่างลึกซึ้งอย่างที่ใจรับรู้ค่ะลองจินตนาการดูนะคะถ้าคุณอยู่บนถนนในเมืองรถติดยาวจนแทบจะเดินไปข้างหน้าไม่ได้ในมิติที่ 3คุณจะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเสียเวลาโมโหคนขับรถคันอื่นใจคุณร้อนขึ้นเรื่อยๆความเครียดค่อยๆก่อตัวขึ้นคุณอาจจะสะบดในใจบ่นกับตัวเองว่าทำไมโลกมันไม่เป็นใจทำไมทุกอย่างมันต้องติดขัดขนาดนี้แต่ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะลองขึ้นไปอยู่ในมิติที่สูงขึ้นคุณยังอยู่บนถนนคับคั่งเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้คุณสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างใจเย็นคุณฟังเพลงโปรดคลายความเครียดคุณเริ่มทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรียนรู้ความอดทนสังเกตความคิดและก็อารมณ์ของตัวเองเหมือนล้างใจให้สะอาดในความติดขัดนั้นคุณจะเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่โอกาสในการเรียนรู้เข้าใจตัวเองและก็ปล่อยวางความต่างชัดเจนที่สุดไม่ใช่ว่าเหตุการณ์แตกต่างแต่คือการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะมิติที่ 3จะตอบสนองด้วยอารมณ์ความกลัวความโกรธและก็ความหงุดหงิดแต่มิติที่สูงขึ้นจะตอบสนองด้วยความเข้าใจ
ความสงบการเรียนรู้แล้วก็การเห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมิติที่สูงคือการตระหนักว่าทุกสิ่งรอบตัวนะคะคือบทเรียนทุกความรู้สึกคือสัญญาณและทุกเหตุการณ์คือครูผู้สอนค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือมิติที่สูงจะทำให้เรารู้ว่าตัวเรากับทุกสิ่งเชื่อมโยงกันไม่ใช่แค่เราเห็นปัญหาแล้วโกรธโมโหหรือว่ากลัวนะคะแต่เราจะมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของปัญหานั้นเราจะเรียนรู้ที่จะหยุดมองลึกและก็เลือกตอบสนองอย่างมีสติลองคิดดูนะคะความโกรธความหงุดหงิดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในมิติที่3เหมือนกับการสะสมเมฆดำที่บดบังท้องฟ้าแต่การตอบสนองในมิติที่สูงกว่าเหมือนการปล่อยเมฆเหล่านั้นให้ลอยไปเปิดพื้นที่ให้แสงสว่างเข้ามาในจิตใจนี่แหละค่ะคือความแตกต่างที่แท้จริงไม่ใช่แค่เหตุการณ์แต่มันเป็นพลังของการเลือกมุมมองเลือกตอบสนองและก็เลือกใช้ชีวิตทำไมเราถึงมองโลกต่างกันล่ะคุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเหตุการณ์เดียวกันแต่คนเรากลับเห็นต่างกันสุดขั้วบางคนเจอสถานการณ์เดียวกันแต่กลับโกรธหดหู่ท้อใจและในขณะเดียวกันที่บางคนกลับสงบเข้าใจแล้วก็ยังยิ้มได้คำตอบอยู่ที่มุมมองของจิตใจและก็ความถี่ของการรับรู้ของแต่ละคนค่ะเราอยู่คนละความถี่ลองคิดภาพเพื่อน2 คนเจอสถานการณ์เดียวกันเพื่อนที่ชื่อ A โมโหทุกเรื่องชีวิตวุ่นวายเต็มไปด้วยความเครียดโกรธสังคมเพื่อนที่ชื่อ B สงบมองเหตุการณ์เป็นบทเรียนเรียนรู้เติบโตและก็ยิ้มได้สิ่งที่ต่างกันของเพื่อนทั้ง2 คนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะแต่มันเป็นความถี่ของจิตใจของเขาทั้งสองคนที่อยู่ในโลกมิติที่3จะมองเห็นแค่สิ่งที่จับต้องได้ติดกับความกลัวความโกรธความโลภและก็ความทุกข์คนที่เริ่มตื่นรู้จะมองเห็นพลังงานเห็นการเชื่อมโยงเห็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่และก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางลองยกตัวอย่างง่ายๆนะคะคุณเจอคนขับรถตัดหน้าโลกมิติที่3คุณจะโมโหคุณจะหัวร้อนพลังงานเสียไปกับความโกรธถ้าคุณอยู่ในมิติที่สูงคุณจะเห็นว่าคนคนนี้อาจจะเครียดก็ได้หรือว่าเขาอาจจะรีบคุณจะหายใจลึกๆและก็ปล่อยให้มันผ่านไปเห็นไหมคะเหตุการณ์เหมือนกันแต่มุมมองต่างกันมันทำให้ชีวิตของเราต่างกันได้สิ่งที่ทำให้เรามองโลกต่างกันข้อที่2นั่นก็คือประสบการณ์ชีวิตต่างกันค่ะบางคนนะคะยังไม่พร้อมเปิดใจรับมิติที่สูงเพราะเคยถูกบอกว่าต้องอยู่แบบมั่นคงในโลกมิติที่3บางคนเติบโตในสภาพแวดล้อมที่สอนให้กลัวความผิดพลาดกลัวความสูญเสียหรือว่ากลัวความเจ็บปวดเช่นการถูกวิจารณ์อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกทำร้ายแต่คนที่อยู่ในมิติที่สูงจะมองว่าเป็นสัญญาณให้เรียนรู้ปรับตัวแล้วก็เติบโตนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมบางคนเห็นภัยคุกคามในสิ่งเดียวกันในขณะที่บางคนเห็นโอกาสในการเรียนรู้สิ่งที่ทำให้เรามองโลกต่างกันข้อที่3นั่นก็คือมุมมองที่ต่างทำให้ชีวิตต่างค่ะลองนึกภาพเพื่อน2 คนที่เจอสถานการณ์เดียวกันอีกครั้งนะคะเพื่อน A ทำงานหนักหนี้ท่วมหัวโกรธสังคมโทษคนอื่นชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์เพื่อน B เจอสถานการณ์เดียวกันแต่สงบถามตัวเองว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้แม้จะเจอปัญหาแต่ก็ยังมีรอยยิ้มและก็ความหวังผลลัพธ์ A สูญเสียพลังงานติดอยู่กับความโกรธติดอยู่กับความเกลียดและก็ความทุกข์ส่วน B ใช้พลังงานสร้างสรรค์เติบโตและก็สงบใจตอนนี้เรามาเช็คกันดูนะคะว่าคุณมีสัญญาณดังต่อไปนี้ไหมสัญญาณว่าคุณกำลังเปลี่ยนจากโลกมิติที่3ไปสู่มิติที่สูงกว่า 1. คุณจะเริ่มเห็นความเจ็บปวดเป็นครูไม่ใช่ศัตรูค่ะจากที่คุณเคยร้องไห้เคยโกรธเคยเสียใจหรือรู้สึกว่าโลกกำลังทำร้ายคุณวันนี้คุณเริ่มถามตัวเองเบาๆว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน
ความเจ็บปวดไม่ได้ทำร้ายคุณแต่มันทำให้คุณเข้มแข็งทำให้หัวใจคุณเปิดกว้างขึ้นสัญญาณที่2คุณจะเริ่มปล่อยวางความต้องการควบคุมชีวิตจากที่เคยอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจต้องให้คนอื่นเข้าใจต้องไม่พลาดวันนี้คุณเรียนรู้ว่าบางเรื่องก็ไม่ต้องพยายามควบคุมก็ได้คุณเริ่มยอมรับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามเวลาและก็มีเหตุผลของมันสัญญาณที่3คุณจะเริ่มสังเกตพลังงานรอบตัวคุณรู้แล้วว่าความคิดของคุณส่งผลต่ออารมณ์ส่งผลต่อการกระทำและการกระทำส่งผลต่อชีวิตของคุณเองคุณจะเริ่มเห็นแรงสั่นสะเทือนของตัวเองและรู้สึกถึงพลังที่เชื่อมคุณกับชีวิตรอบตัวค่ะตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพนะคะเมื่อก่อนคุณโกรธเพื่อนหรือว่าครอบครัวแล้วเก็บไว้ในใจแต่วันนี้คุณเลือกเข้าใจเริ่มปล่อยวางเข้าใจเขามากขึ้นและก็เรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นเมื่อก่อนคุณมองความเจ็บปวดเป็นศัตรูวันนี้คุณเห็นว่ามันเป็นครูทุกครั้งนะคะที่คุณเรียนรู้จากความเจ็บปวดมันคือการที่คุณกำลังเปิดประตูสู่มิติที่สูงขึ้นค่ะแล้วเราจะอยู่ร่วมกันยังไงในโลกมิติที่3และก็มิติที่สูงขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในมิติที่สูงตลอดเวลาคุณแค่รู้ทันตัวเองค่ะวันไหนคุณโกรธเศร้าวิตกนั่นคือโลกมิติที่3เรียกร้องให้คุณเรียนรู้วันไหนคุณสงบเข้าใจแล้วก็เห็นความเชื่อมโยงนั่นคือสัญญาณว่ามิติที่สูงอยู่ใกล้ๆยกตัวอย่างง่ายๆนะคะเพื่อนล้อคุณโกรธจะเท่ากับโลกมิติที่3เพื่อนล้อคุณแต่คุณเข้าใจว่าเขามีความทุกข์ในใจจะเท่ากับมิติที่สูงการตอบสนองจากมิติที่สูงไม่ได้ทำให้โลกมิติที่3หายไปแต่มันทำให้คุณไม่ตกเป็นทาสของมันค่ะการเชื่อมโยงต่อโลกมิติที่3กับมิติที่สูงชีวิตจริงคือการผสมผสานของ2โลกนี้ค่ะโลกมิติที่3สอนความมั่นคงสอนการเอาตัวรอดสอนความรับผิดชอบส่วนมิติที่สูงจะสอนความรักการปล่อยวางและก็การเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งตัวอย่างนะคะคุณทำงานหนักเพื่อเงินนั่นคือโลกมิติที่3คุณทำงานด้วยหัวใจที่รักช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานนั่นคือมิติที่สูงคุณล้มเหลวแต่เรียนรู้จากมันนั่นคือคุณใช้ทั้ง2โลกพร้อมๆกันทำไมบางคนยังติดอยู่ในโลกมิติที่3ไม่ใช่ทุกคนจะตื่นรู้สู่มิติที่สูงทันทีนะคะบางคนยังติดอยู่ในโลกมิติที่3เพราะว่ายึดติดกับอัตตาและความกลัวยึดติดกับความสะดวกสบายความมั่นคงทางวัตถุกลัวการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการสูญเสียขาดการสังเกตพลังงานภายในมองเห็นแค่สิ่งที่ตาเห็นและยังเชื่อว่าความสุขขึ้นอยู่กับเงินวัตถุหรือว่าสถานะทางสังคมลองมองดูรอบๆตัวเราดูนะคะหลายคนโฟกัสแต่รายได้โฟกัสแต่หน้าที่การงานหรือว่าการยอมรับจากสังคมจนพลาดการเติบโตทางจิตวิญญาณไปโดยไม่รู้ตัวและนี่คือความจริงค่ะการที่บางคนยังติดอยู่ในโลก3มิติไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีแต่เป็นเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเห็นมิติสูงในตัวเองเท่านั้นเองและนี่คือความลับค่ะนั่นก็คือการเดินทางสู่มิติที่สูงไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทิ้งโลกมิติที่3แต่คุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติทุกเหตุการณ์คือบทเรียนทุกความเจ็บปวดคือครูทุกคนคือกระจกสะท้อนตัวคุณทุกการล้มเหลวคือกุญแจที่เปิดประตูสู่หัวใจคุณวันนี้ถ้าคุณโกรธให้คุณโกรธและก็เข้าใจถ้าคุณสงบให้ชื่นชมและก็รู้สึกขอบคุณเพราะทุกความรู้สึกคือสัญญาณของการเติบโตค่ะต่อไปนี้นะคะคือวิธีฝึกตัวเองให้ก้าวสู่มิติที่สูงขึ้นค่ะมิติที่สูงขึ้นไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยมันเริ่มจากวิธีที่เรามองโลกและก็วิธีที่เราตอบสนองต่อชีวิตทุกวันนี้เองค่ะ
ต่อไปนี้นะคะคือวิธีง่ายๆค่ะที่คุณสามารถฝึกได้ 1. สังเกตตัวเองทุกๆวันเริ่มต้นด้วยการถามตัวเองว่าวันนี้ฉันกำลังเรียนรู้อะไรอยู่ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในมิติที่3หรือว่ามิติที่สูงขึ้นถ้าคุณโกรธถ้าคุณเศร้าท้อกลัวกังวลคุณกำลังติดอยู่ในโลกมิติที่3ค่ะแต่ถ้าคุณนะคะสงบเข้าใจและก็เห็นว่ามีเหตุผลเบื้องหลังทุกอย่างนั่นคือคุณกำลังอยู่ในมิติที่สูงค่ะเทคนิคเล็กๆที่จะช่วยได้มากนั่นก็คือหายใจลึกๆ3ครั้งสังเกตพลังงานรอบตัวถามใจตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นจริงๆหรือเป็นแค่ความคิดที่ฉันสร้างขึ้นจำไว้นะคะว่าทุกอารมณ์ทุกความคิดหรือว่าความรู้สึกล้วนเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราอยู่ตรงไหน 2. เชื่อมโยงกับความเงียบแล้วก็ธรรมชาติบางครั้งนะคะคำตอบมันไม่ได้มาจากการคิดแต่คำตอบมันมาจากการหยุดคิดค่ะลองอยู่กับความเงียบฟังเสียงหัวใจตัวเองหรือว่าใช้เวลาในธรรมชาติคุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานที่สงบแล้วก็เชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเราค่ะ 3. มองทุกเหตุการณ์เป็นบทเรียนไม่ว่าจะล้มเหลวไม่ว่าจะสูญเสียไม่ว่าจะถูกเข้าใจผิดในมุมโลก3มิติมันคือความทุกข์ความเจ็บปวดในมุมมิติที่สูงมันคือครูที่สอนเราเรื่องความอดทนการให้อภัยหรือว่าการรักตัวเอง 4. เลือกตอบสนองด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ค่ะการติดอยู่ในอารมณ์โกรธกลัวหรือว่าแค้นมันคือการติดอยู่ในโลกมิติที่3แต่ถ้าเราเลือกตอบสนองด้วยความเข้าใจและก็มีสติเราจะก้าวไปสู่มิติที่สูงทันทีตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพได้ชัดเจนนะคะคุณทะเลาะกับเพื่อนหากคุณอยู่ในโลกมิติที่3คุณจะโกรธคุณจะร้องไห้คุณจะทะเลาะต่อแต่ถ้าหากคุณอยู่ในมิติที่สูงขึ้นคุณจะถามตัวเองว่าเพื่อนกำลังสอนอะไรฉันคุณจะได้บทเรียนแล้วก็ใจสงบค่ะคุณเจอคนขับรถปาดหน้าหากคุณอยู่ในโลกมิติที่3คุณจะหัวร้อนขับตามไปด่าหรือว่าหาเรื่องทะเลาะแต่ถ้าหากคุณอยู่ในมิติที่สูงคุณจะหายใจลึกๆแล้วคิดว่าเขาอาจจะเจอวันที่แย่มากก็ได้แล้วคุณก็เลือกปล่อยวางคุณเห็นความไม่ยุติธรรมหากคุณอยู่ในโลกมิติที่3คุณจะรู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกหมดหวังแต่ถ้าคุณนะคะอยู่ในมิติที่สูงคุณจะทำเท่าที่คุณทำได้ลงมือเล็กๆแต่เต็มไปด้วยพลังบวกค่ะสรุปสั้นๆนั่นก็คือโลกมิติที่3จะสอนเรื่องตัวตนการจัดการกับอารมณ์และความทุกข์และก็ความสุขส่วนมิติที่สูงขึ้นจะสอนเรื่องจิตวิญญาณการเรียนรู้การเติบโตและก็การกลับมาสู่ความสงบเมื่อคุณมองโลกแบบมิติสูงปัญหาจะไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายคุณอีกต่อไปค่ะแต่มันจะกลายเป็นบันไดที่จะพาคุณก้าวขึ้นไปสูงกว่าเดิมเราอยู่ทั้ง2โลกพร้อมกันได้หลายคนนะคะสงสัยว่าถ้าโลก3มิติกับโลกมิติที่สูงกว่ามันต่างกันแล้วเราจะอยู่พร้อมกันได้ยังไงคำตอบคือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเลือกโลกใดโลกหนึ่งแต่มันคือการใช้ชีวิตในโลกวัตถุแต่ไม่ปล่อยให้หัวใจติดอยู่แค่ในวัตถุเพราะโลก3มิติคือโลกแห่งความจริงที่เราต้องเจอทุกวันต้องทำงานต้องหาเงินต้องเจอคนไม่จริงใจต้องเผชิญกับปัญหาและก็ความกดดันแต่ในขณะเดียวกันมิติที่สูงคือการตื่นรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลมีบทเรียนซ่อนอยู่และเราสามารถมองมันด้วยสายตาที่ต่างออกไปตัวอย่างชัดๆนะคะคุณทำงานหนักเครียดเงินไม่พอรายล้อมไปด้วยปัญหาถ้ามองจากโลกมิติที่3คุณจะเหนื่อยคุณจะท้อคุณจะพูดว่าทำไมตัวเองโชคร้ายแบบนี้แต่ถ้ามองจากมิติที่สูงนี่คือการฝึกความอดทนนี่คือบทเรียนเรื่องคุณค่าและก็ความเชื่อใจในจักรวาลคุณเจอคนพูดจาไม่ดีใส่ร้ายหรือว่าหักหลังคุณถ้ามองจากโลกมิติที่3คุณจะโกรธคุณจะแค้นคุณจะอยากเอาคืนแต่ถ้ามองจากมิติที่สูงนี่คือกระจกที่มาชี้ว่า
ฉันยังไม่ให้อภัยยังติดกับการตัดสินคนอื่นคุณเจอความล้มเหลวในความรักหรือว่าหน้าที่การงานถ้ามองจากโลกมิติที่3คุณจะพูดว่าฉันไม่ดีพอทุกอย่างมันจบแล้วแต่ถ้ามองจากมิติที่สูงคุณจะพูดว่านี่คือการพาฉันไปสู่เส้นทางใหม่ที่เหมาะสมกว่าและฉันกำลังถูกเตรียมให้เข้มแข็งขึ้นนี่แหละค่ะคือการอยู่ใน2โลกพร้อมๆกันคุณยังใช้ชีวิตในโลกมิติที่3ตามหน้าที่แต่วิธีที่คุณรับรู้และก็ตอบสนองมันมาจากมิติที่สูงคุณจึงไม่สูญเสียความสงบไม่ติดกับดักอารมณ์ลบแต่กลับใช้ทุกสถานการณ์เป็นครูที่ช่วยยกระดับจิตวิญญาณสรุปสั้นๆนั่นก็คือโลกมิติที่3จะทำให้เราเจอปัญหาแต่มิติที่สูงจะทำให้เราเห็นความหมายและเมื่อเรามีทั้งสองเราก็จะไม่ได้แค่มีชีวิตอยู่แต่เราจะเติบโตไปด้วยทุกลมหายใจค่ะโลกมิติที่3กับมิติที่สูงต่างกันที่การรับรู้และก็การตอบสนองโลกมิติที่3กับมิติที่สูงไม่ได้ขัดแย้งกันคนส่วนใหญ่ต้องอยู่ในโลกมิติที่3ต้องแข่งขันต้องวัดกันด้วยสถานะการเงินชื่อเสียงใครไม่เหมือนก็โดนตัดสินถูกดูถูกหรือว่าถูกไม่เข้าใจแต่ถ้าเรามองด้วยมิติที่สูงเราจะเข้าใจว่าทุกคนกำลังเรียนรู้บทเรียนของตัวเองไม่มีใครดีหรือว่าชั่วแต่แค่แตกต่างในวิธีรับรู้และตอบสนองความขัดแย้งจะลดลงความเข้าใจจะเพิ่มขึ้นเช่นปัญหาสังคมเรื่องความเหลื่อมล้ำความยากจนหรือว่าการคอร์รัปชันในโลกมิติที่3จะมองว่าใครผิดใครถูกใครต้องโดนลงโทษส่วนมิติที่สูงจะมองว่านี่คือผลลัพธ์ของระบบพลังงานและบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกันเราจะเห็นภาพใหญ่เห็นระบบเห็นพลังงานเห็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับความอายุติธรรมแต่เราจะสงบและมีพลังในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำได้เมื่อเรานะคะเริ่มมองด้วยมิติที่สูงเราจะเข้าใจรากเหง้าที่ทำให้เกิดปัญหาและรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากตัวเองลองถามตัวเองนะคะว่าคุณเคยโกรธข่าวหรือว่าเหตุการณ์ใดๆจนรู้สึกพลังงานหมดไปไหมถ้าคุณลองเปลี่ยนมามองด้วยมิติที่สูงคุณจะเห็นอะไรใหม่ๆหรือเปล่าสุดท้ายแล้วโลกมิติที่3แล้วก็มิติที่สูงขึ้นไม่ได้ขัดแย้งกันแต่อยู่ด้วยกันได้ค่ะชีวิตจริงต้องอยู่ในโลกมิติที่3ต้องทำงานต้องทำหน้าที่ต้องใช้ชีวิตแต่จิตใจของเราเลือกมิติที่สูงมองโลกด้วยความเข้าใจและก็เชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาลคุณอาจจะยังโกรธเจ็บปวดหรือว่าท้อแท้แต่มิติที่สูงจะช่วยให้คุณมองทุกอย่างเป็นบทเรียนเรียนรู้เติบโตและไม่ติดอยู่กับความทุกข์จำไว้นะคะว่าการมองต่างกันไม่ได้แปลว่าใครถูกหรือว่าผิดแต่แค่ต่างมิติของการรับรู้และเมื่อคุณนะคะเริ่มฝึกมองด้วยมิติที่สูงแม้โลกมิติที่3จะยังวุ่นวายอยู่แต่คุณจะสงบได้รู้จักยอมรับเข้าใจและก็รักชีวิตมากขึ้นโลกมิติที่3กับมิติที่สูงขึ้นไม่ได้อยู่คนละโลกค่ะและมิติที่สูงไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อมทั้งสองคือบทเรียนที่จะช่วยให้เรามองโลกอย่างลึกซึ้งเป็นมุมมองของจิตใจของเราคุณเลือกมุมมองแบบไหนคุณก็จะเห็นโลกแบบนั้นมิติที่3ติดอยู่กับผลลัพธ์อัตตาอารมณ์ความกลัวคือการเรียนรู้พื้นฐานมิติที่สูงจะเห็นความเชื่อมโยงเรียนรู้บทเรียนและก็เติบโตจากทุกประสบการณ์ทุกการมองต่างทุกความเจ็บปวดทุกความเข้าใจล้วนเป็นโอกาสให้เราได้เติบโตนั่นคือการเติบโตทางจิตวิญญาณเราอาจไม่เปลี่ยนโลกได้แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีมองมันได้ลองถามตัวเองว่าวันนี้คุณเลือกใช้ชีวิตแบบโลกมิติที่3หรือมิติที่สูงทุกครั้งที่โกรธทุกครั้งที่โมโหทุกครั้งที่กลัวมันคือสัญญาณว่าเรากำลังติดอยู่มิติที่3และทุกครั้งที่สงบเข้าใจและเลือกสตินั่นคือการก้าวสู่มิติที่สูงชีวิตเราไม่ต้องรอวันพิเศษเพื่อเปลี่ยนมุมมองค่ะ
ทุกวินาทีทุกเหตุการณ์และก็ทุกความรู้สึกสามารถที่จะเป็นประตูไปสู่มิติที่สูงได้ไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะมิติที่3หรือว่ามิติที่สูงจงรักและก็เข้าใจตัวเองเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากฝากเอาไว้ว่าเส้นทางระหว่างโลกมิติที่3และมิติที่สูงไม่ได้มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมันอยู่ในใจคุณทุกลมหายใจอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกหันมองทางไหนบางครั้งจักรวาลจะส่งสัญญาณเล็กๆมาให้คุณเสมอบางทีอาจจะมาในรูปแบบของคนบางทีอาจจะมาในรูปแบบของเหตุการณ์หรือแม้แต่ความรู้สึกในใจของคุณเองคำถามคือคุณพร้อมจะฟังเสียงนั้นหรือยังถ้าวันนี้นะคะเรื่องราวนี้แตะหัวใจของคุณนี่ไม่ใช่เพราะความบังเอิญค่ะแต่เพราะมันคือเวลาที่หัวใจของคุณพร้อมจะก้าวออกจากการรับรู้แบบเดิมๆแล้วจงฟังหัวใจของคุณจงฟังจักรวาลและจงเดินไปข้างหน้าตามเส้นทางของแสงสว่างที่คุณรู้สึกได้นะคะขอบคุณจักรวาลที่ให้โอกาสเราได้เรียนรู้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้และก็ฟังเรื่องราวนี้และขอให้คุณทุกคนนะคะมีความสงบมีสติและก็มองโลกอย่างเข้าใจไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของชีวิตก็ตามด้วยรักและปรารถนาดีคลิปนี้ The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ